การุณสอนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านขอความสุขสวัสดีความเจริญในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรผู้เป็นบรมครูของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจงบังเกิดมีในกันตสันดานของญาติธรรมผู้สนใจใกล้ในพระสัทธรรมทุกท่านขอให้ตั้งใจฟังโอกาสจากนี้ไปก็เป็นช่วงของการสนทนาธรรมหรือเป็นช่วงของการปุจฉาวิสัชนาธรรมท่านใดมีข้อข้องใจมีอะไรที่จะเพื่อที่จะเปิดประเด็นในการสนทนาก็ใช้โอกาสจากนี้ไปนะก็ขอนมัสการท่านพระอาจารย์โสพลที่เข้ามาร่วมในการสนทนาธรรมครับเจริญพรครับนมัสการครับสาธุครับสาธุพอดีว่าเข้ามาหลังไม่รู้ว่าสนทนากันด้วยเรื่องอะไรอ๋อก็เปิดธรรมะให้ฟังแล้วก็จากนี้ก็ไปก็เป็นช่วงของการสนทนาคุยกันในสิ่งที่สมควรและจำเป็นอ๋อครับสาธุครับท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีประสบการณ์อะไรก็ว่าไปได้นะสาธุได้ว่าไปเลยเนาะฟังความแตกต่างกิเลสกับตัณหาให้หน่อยเจ้าค่ะกิเลสกับตัณหาสับสนกิเลสกับตัณหานะกิเลสคือธรรมชาติทำจิตให้เศร้าหมองเคยนี้ตามตัวนะตามศัพท์กิเลสคือธรรมชาติที่ทำจิตให้เศร้าหมองส่วนตัณหาคือความทะยานอยากความทะยานอยากก็มีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาทีนี้ส่วนกิเลสมีถึงมีกิเลส10กิเลส1,500ตัณหา108ว่าไปยาวเหลือเกินทีนี้กิเลสเนี่ยคือถ้ารู้จักโดยธรรมชาติแท้ๆจริงๆก็กิเลสก็ไม่ใช่เป็นกิเลสคือพูดอย่างนี้ก็บางท่านก็ไม่เข้าใจอีกคือที่ชื่อว่าเป็นกิเลสเพราะเราไปใส่ชื่อให้เขาเองกิเลสก็คือธรรมชาติที่ทำใจให้เศร้าหมองความชั่วที่แฝงอยู่ในความรู้สึกนึกคิดทำให้จิตใจขุ่นมัวไม่บริสุทธิ์และเป็นเครื่องปรุงแต่งความคิดให้ทำกรรมซึ่งนำไปสู่ปัญหาความยุ่งยากเดือดร้อนและความทุกข์ซึ่งตรงนี้ก็ถ้าพูดถึงปฏิจจสมุปบาทตัวเลขที่ปรากฏขึ้นมาที่เป็นเหตุเรียกว่าเป็นเหตุให้มีการกระทำเพราะนั้นสิ่งนั้นเรียกว่ากิเลสชื่อชื่อชื่อเริ่มต้นก็คืออวิชชาคือความไม่รู้ตามความเป็นจริงนี่เรียกว่าเป็นกิเลสซึ่งก็เป็นเหตุให้มีการกระทำอะไรทำกรรมทำบุญก็เกิดมาจากกิเลสนะไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่ใช่กิเลสก็คือถ้าพูดถึงว่าที่เราอยากทำบุญก็เพราะมีกิเลสหรือที่พลาดไปทำบาปก็เพราะกิเลสหรือท
ให้สูงกว่านั้นเรียกว่าอเนนชาก็เป็นเพราะอำนาจของกิเลสซึ่งกิเลสตัวนี้ก็คืออวิชชาก่อเรื่องสร้างให้มีการกระทำกิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรมคือถ้าพูดถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยก็คือปฏิจจสมุปบาทอวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงเกิดเพราะฉะนั้นในส่วนของกิเลสตรงนี้ก็อยู่ในส่วนของปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาทก็คือธรรมชาติที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยกันหรือธรรมชาติที่เกิดขึ้นพร้อมเพราะอาศัยกันเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารก็เกิดเพราะนั้นนี่ก็คือเป็นส่วนของกิเลสทีนี้ตัณหาก็เป็นกิเลสเหมือนกันเพราะว่าอะไรชื่อว่าเป็นกิเลสเพราะว่ามีสามเรื่องอยู่ในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยสามเรื่องที่อยู่ในปฏิจจสมุปบาทคือแยกออกมาเนี่ยมีสามเรื่องหนึ่งคือกิเลสเรียกว่ากิเลสวัฏก็คือวัฏก็คือวนไปด้วยอำนาจของกิเลสเมื่อมีกิเลสวัฏก็ก่อให้เกิดกรรมวัฏก็คือวนไปด้วยอำนาจของกรรมคือการกระทำเพราะมีกิเลสวนมาก็ส่งต่อให้เกิดกรรมแล้วกรรมก็วนก่อให้เกิดวิบากเรียกว่าวิปากวัฏในปฏิจจสมุปบาท12อาการเนี่ยตั้งแต่วิชาปัจจยาจนถึงทุกโทมนัสก็มีสามเรื่องอยู่ในนี้หนึ่งคือกิเลสสองคือกรรมสามคือวิบากทีนี้ในส่วนของกิเลสก็คือเริ่มจากอวิชชาเป็นปัจจัยเพราะนั้นตัวกิเลสก็คืออวิชชาเป็นเหตุให้ทำกรรมเรียกว่าที่ชื่อว่าสังขารถ้าเป็นฝ่ายบุญเรียกว่าปุญญาภิสังขารถ้าเป็นฝ่ายบาปเรียกว่าอปุญญาภิสังขารถ้าเป็นฝ่ายที่สูงกว่าเป็นสภาพจิตที่มั่นคงไม่หวั่นไหวเพราะมีกำลังชื่อว่าอเนนชาภิสังขารแล้วก็เมื่อมีการกระทำกรรมก็คือสังขารก่อให้เกิดวิบากอะไรเป็นวิบากก็คือวิญญาณนี้เป็นวิบากนามรูปก็เป็นวิบากอายตนะก็เป็นวิบากผัสสะก็เป็นวิบากเวทนาความเสวยอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆก็เป็นวิบากนี้ครบแล้วนะมีกิเลสกรรมแล้วก็วิบากแล้วเมื่อไม่มีวิชาเข้ามาจัดการเข้ามารับรู้ในความเป็นไปอย่างเนี้ยก็ก่อให้เกิดกิเลสใหม่เรียกว่าหมุนต่อไปจากวิปากวัฏก็คือเวทนาเป็นต้นเนี่ยก็ก่อให้เกิดตัณหาคือถ้ามีความรู้สึกสุขก็ก่อให้เกิดความอยากเรียกว่ากามตัณหาหรือถ้าสิ่งนั้นมันรู้สึกดีก็อยากให้มีอยากให้เป็นเช่นนั้นหรือถ้าสิ่งนั้นไม่ถูกใจเรียกว่าเป็นความทุกข์ก็เรียกว่าไม่อยากไม่ให้มีไม่ให้เป็นก็ชื่อว่าเป็นเหตุเมื่อมีเวทนาก็เป็นปัจจัยให้เกิดกิเลสใหม่คือเมื่อมีวิบากก็คือสุดที่เวทนาก็ก่อให้เกิดกิเลสใหม่กิเลสใหม่ตรงนี้ก็คือตัณหาเป็นกิเลสซึ่งกิเลสในยกที่สองเนี่ยยกแรกก็คือมีอวิชชาตั้งต้นยกที่สองก็เพราะว่าไม่มีวิชาเข้ามาจัดการเรื่องนี้เพราะนั้น
การหมุนต่อก็เกิดขึ้น ก็ก่อให้เกิดกิเลสใหม่ ก็คือความอยาก ก็คือตัณหา ซึ่งตัณหาก็จะเป็นตัณหา3ก็ได้ตัณหา6ก็ได้แล้วแต่ตัณหา3ก็กามตัณหาความอยากได้ภวตัณหาก็คือความอยากมีอยากเป็นวิภวตัณหาคือความอยากไม่ให้มีไม่ให้เป็นหรือตัณหา6ก็คือที่เกิดทางตาก็เรียกว่ารูปตัณหาก็คือตัณหาที่พอใจในรูปนั้นก็คือเมื่อมีการเห็นถ้าไม่มีสติเข้ามาจัดการหรือรับรู้ความเป็นจริงก็เกิดแล้วเกิดความอยากในรูปนั้นที่เห็นเรียกว่ารูปตัณหาแล้วก็ถ้าได้ยินก็เป็นสัทธตัณหาก็คือความอยากในเสียงความทะยานอยากในเสียงทีนี้ก็ได้กลิ่นก็คันธตัณหารู้รสก็รสตัณหารู้กายสัมผัสก็กายตัณหาโผฏฐัพพะตัณหาแล้วก็ทางใจก็ธรรมารมณ์ที่รู้สึกก็เป็นธรรมตัณหา คืออันนี้เป็นกิเลสยกที่2กิเลสยกที่2ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไรก็เพราะความไม่รู้ที่เป็นเหตุตั้งต้นมาเพราะนั้นเหตุตั้งต้นก็คือความไม่รู้ก่อให้เกิดกิเลสใหม่เพราะนั้นกิเลสใหม่ที่บังเกิดขึ้นเนี่ยบังเกิดขึ้นเพราะอำนาจของความไม่รู้ในกระบวนการของปฏิจจสมุปปนธรรมนี้เพราะนั้นก็ชื่อว่ามีอวิชชานั่นแหละเป็นต้นเหตุที่ก่อให้เกิดทีนี้กิเลสยกที่2ก็คือตัณหาแล้วก็ตัณหาที่แรงขึ้นชื่อว่าอุปาทานเป็นกิเลสด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นตัณหาก็เป็นกิเลสอุปาทานก็เป็นกิเลสไม่ใช่ไม่เป็นกิเลสแล้วเมื่อมีกิเลสก็ก่อให้เกิดกรรมซึ่งกรรมตรงนี้ก็เรียกว่ากรรมภพซึ่งมีเรียกว่ากามภพรูปภพอรูปภพก็คือเป็นที่ไปเป็นที่การเป็นที่กระทำเป็นที่เที่ยวไปเป็นที่กระทำเรียกว่าเป็นไปในกามเป็นไปในรูปเป็นไปในอรูปเพราะฉะนั้นในส่วนของกรรมในยกที่2ก็ในยกแรกเนี่ยก็คือบุญบาปแล้วก็อาเนชาในยกที่2ก็บุญกับบาปเนี่ยรวบเป็นกามเรียกว่ากามภพแล้วก็อเนชาก็แยกออกเป็นรูปภพกับอรูปภพตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกรรมหรือเป็นส่วนของการกระทำเพราะนั้นในส่วนของกรรมภพเนี่ยก็เป็นกรรมก่อให้เกิดวิบากเรียกว่าเมื่อมีกรรมแล้วก็ก่อให้เกิดวิบากตรงนี้เรียกว่าชาติคือความเกิดเดี๋ยวพูดถึงอุปาทานนิดหนึ่งนะคือตัณหาก็มีรูปตัณหาสัทธตัณหาคันธตัณหารัสสะตัณหาโผฏฐัพพตัณหาแล้วก็ธรรมตัณหาส่วนอุปาทานก็มี4เรียกว่ากามุปาทานความยึดมั่นในกามทิฏฐุปาทานความยึดมั่นในทิฏฐิศีลปตุปาทานความยึดมั่นในศีลภพ
แล้วก็อัตวาทุปาทานความยึดมั่นในวาทะว่ามีอัตตาคือตัวนี้ตัวทั้งสี่เนี่ยอุปทานทั้งสี่เนี่ยตัวสำคัญอย่างยิ่งก็คืออัตวาทุปาทานความยึดมั่นในวาทะว่ามีอัตตาเพราะนั้นที่เป็นอย่างไรเนี่ยก็เพราะว่ายึดมั่นในคำพูดว่ามีอัตตาเพราะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องราวก่อให้เกิดภพคือการกระทำที่ว่าจะเป็นกรรมภพรูปภพอรูปภพซึ่งส่วนนี้ก็หมุนก่อให้เกิดชาติซึ่งชาติตรงนี้ก็คือความเกิด ความเกิดพร้อมความบังเกิดเฉพาะความปรากฏของขันธ์ของอายตนะซึ่งทั้งสิ้นก็เรียกว่าชาติก็คือความเกิดก็คืออาการที่ไหวขึ้นหรือผุดขึ้นในจิตนั่นแหละเรียกว่าชาติเพราะอำนาจของภพซึ่งชาติตรงนี้ก็คือการไหวขึ้นเช่นว่าไหวด้วยอำนาจของความรู้สึกที่ดีด้วยความรู้สึกที่ไม่ดีด้วยความรู้สึกจะเป็นอย่างไรก็เพราะการไหวตรงนี้ก็ไปจากจากกามรูปแล้วก็อรูปถ้ากามมาพบก็มีตั้งแต่อบายสัตว์สี่มนุษย์หนึ่งเทพหกอันนี้เรียกว่าเป็นไปด้วยกามมาพบเพราะนั้นการเป็นไปของจิตเช่นนี้ก็คือจิตไม่ได้ไปสูงกว่าเทวดาก็คืออยู่ตั้งแต่เทวดา6ชั้นลงมาจนถึงอบายสัตว์ก็คือจิตหมุนอยู่ในเนี้ยกับเพื่อมอยู่ในเนี้ยเรียกว่ากรรมภพซึ่งการเกิดก็คือความรู้สึกเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ว่าจะรู้สึกเป็นบาปหรือเป็นบุญถ้าเป็นบาปก็ไปในส่วนของทุกขติถ้าเป็นบุญก็เป็นส่วนของสุขติตั้งแต่มนุษย์จนถึงเทพ6ชั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นไปหรือเกิดในภูมิก็คือที่เกิดในกามภูมินั้นแล้วถ้ามีกำลังจิตที่ตั้งมั่นมีอารมณ์ก็คือมีรูปเรียกว่ารูปฌานก็มีสี่ตั้งแต่ปฐมจนถึงจตุตฌานเนี่ยเรียกว่ารูปฌานทั้งสี่เนี่ยก็ก่อให้เกิดเป็นภูมิเรียกว่ารูปาวจรภูมิก็คือภูมิที่เป็นไปด้วยอำนาจของรูปฌานซึ่งจิตที่เป็นไปอย่างนี้ด้วยอำนาจของกำลังฌานนั่นเองแล้วสูงกว่านั้นเรียกว่าอรูปาวจรภูมิก็คือเป็นไปด้วยความยึดในส่วนของอรูปก็คือไม่ได้ยึดในส่วนรูปแล้วแต่มายึดในส่วนของอรูปก็คือในส่วนของเวทนาสัญญาสังขารหรือวิญญาณเป็นต้นก็คือตั้งแต่อากาสานัญจายตนะจนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะก็คือในส่วนของอรูปเนี่ยก็เรียกว่าก็เป็นไปในส่วนของอรูปอรูปาวจรภูมิซึ่งก็ถือว่าเป็นอาการหรือเป็นที่เกิดของจิตคืออันนี้ยังไม่พูดถึงว่าตอนตายนะก็คือเอาตอนปัจจุบันเลยปัจจุบันสภาพจิตเป็นอย่างไรเนี่ยก็คือนั่นคือเป็นภูมิของจิตหรือเป็นภพเป็นภูมิของจิตเพราะอำนาจของตัณหาอุปาทานที่มีนั่นเองเมื่อมีตัณหาก็มีอุปาทานแล้วก็มีภพเมื่อมีภพก็มีชาติเมื่อมีชาติคือการเกิดหรือปรากฏของความรู้สึกอันใดขึ้นมาชราคือความกล้ำคล้าเปลี่ยนแปลงและก็มรณะคือความแตกดับของอารมณ์หรือความรู้สึกนั้น
เพราะนั้นชาติชรามรณะก็เป็นภาวะของจิตที่รู้สึกอะไรขึ้นมารู้สึกสุขก็เป็นไปในส่วนของส่วนของอารูปสมมติว่ารู้สึกสุขก็เป็นส่วนของอารูปก็คือเป็นส่วนของสมาธิเป็นส่วนของของรูปก็ได้เพราะมันอยู่ในฌานที่สามเรียกว่าฌานที่สามมีความสุขที่เด่นชัดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นถ้าบุคคลใดมันดูจิตอยู่เนี่ยก็จะเห็นเห็นชาติชรามรณะที่เกิดในจิตก็จะเห็นอยู่บ่อยเห็นว่าอ๋อมันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็มันคลายหายไปอันนี้เรียกว่าเห็นตามความเป็นจริงตรงนี้มันจะก่อให้เกิดอวิชชาใหม่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อมีตัณหาคือกิเลสยกที่สองก่อให้เกิดความแรงขึ้นของกิเลสเรียกว่าอุปาทานมีตัณหาอุปาทานก็คือเป็นกิเลสก่อให้เกิดกรรมเรียกว่ากรรมภพที่ปรากฏขึ้นมาเรียกว่าเป็นกรรมแล้วก็ก่อให้เกิดชาติก็คือความปรากฏขึ้นมาของจิตที่มีลักษณะอย่างไร แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงคล่ำคล้าตรงนี้เรียกว่าชราแล้วก็ผลสุดท้ายก็แตกดับการแตกสลายไปตรงนี้หรือเสื่อมสิ้นไปของภาวะจิตนั้นก็เรียกว่ามรณะคือตรงนี้อย่าไปเอาตอนตายจากโลกนี้ไปนะเอาตอนนี้เลยสภาพจิตที่รู้สึกอย่างไรขึ้นมาเนี่ยนี่เรียกว่าเป็นชาติแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดตั้งดับในภาวะของจิตอย่างนี้เรียกว่าชาติชรามรณะทีนี้ก็ถ้าหากว่ามีการรู้เท่าทันการหมุนต่อที่จะไปเชื่อมให้เกิดอวิชชาอีกก็จะยุติแต่เพราะว่าไม่มีการรู้ตามความเป็นจริงก็จะหมุนต่อจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสอุปาญาตทั้งสิ้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นส่วนของวิบากทีนี้วิบากก็วิปากวัฏเนี่ยก็จะหมุนต่อส่งให้เกิดอวิชชาซึ่งก็เป็นกิเลสใหม่อีกเรียกว่าไม่จบก็เรียกว่าเป็นกิเลสวัฏซึ่งหมุนไปยังให้เกิดกิเลสก็คืออวิชชาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารก็ทำงานต่อเรียกว่ากรรมก็ก่อให้เกิดวิบากก็คือวิญญาณอายตนะปัสสะเวทนาก่อให้เกิดกิเลสใหม่ตัณหาอุปาทานก่อให้เกิดกรรมใหม่ก็คือภพก็ก่อให้เกิดวิบากก็คือชาติชรามันหมุนอยู่อย่างนี้ในแต่ละวันเรียกว่ากระบวนการของปฏิจจสมุปบาทเป็นไปด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาอุปาทานเพราะนั้นในส่วนที่ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องราวต่างๆขึ้นในขณะปัจจุบันแล้วก็ส่งผลให้เกิดในการสิ้นเรียกว่าแตกดับของขันธ์ห้าเนี่ยก็เพราะอำนาจของปฏิจจสมุปบาทที่เป็นฝ่ายเรียกว่าฝ่ายสมุทัยวาณนี้เองถ้าผู้นั้นรู้ความจริงอยู่บ่อยเนี่ยก็จะเรียกว่าเพิกถอนลิดรอนอำนาจของกิเลสตัณหาที่ปรากฏขึ้นมานั้นเพราะนั้นกิเลสตัณหาเกิดไม่ได้เพราะอำนาจของวิชาคือความรู้ความจริงนั่นเองเพราะนั้นจะเป็นกิเลส1,500ตัณหา108ก็ทั้งสิ้นก็จบลงในกระบวนการที่เรียกว่ารู้ถ้ารู้แล้วเนี่ยกิเลสก็คืออวิชชาตัณหาเกิดไม่ได้กรรมก็คือเรียกว่าสังขารแล้วก็กรรมภพก็ทำงานไม่ได้แล้ววิบากก็คือตั้งแต่วิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาหรือชาติชรามรณะโสกปริเทวะจนถึงทุกข์ก็เกิดไม่ได้คือมันจะมีเหตุปัจจัยให้เกิดแต่ว่าเมื่อวิชาทำงานอวิชาก็ดับ
เรียกว่าอวิชชายตเววะเสสะวิราคาสังขารนิโรโธสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโธเพราะอวิชชาดับไปโดยไม่เหลือหลอเพราะอำนาจของวิราคะธรรมอวิชชาดับสิ้นไปโดยไม่มีเหลือเพราะอำนาจของวิราคะธรรมทำให้สังขารดับก็คือกรรมดับกรรมเกิดไม่ได้เมื่อกรรมดับวิบากก็ดับเรียกว่าเมื่อสังขารดับวิญญาณก็ดับวิญญาณดับนามรูปก็ดับนามรูปดับอายตนะผัสสะเวทนาก็ดับเมื่อเวทนาดับตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะโสกปริเทวะดับไปอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสก็ถ้าแยกก็ประมาณนี้นะก็คือกิเลสก็กับตัณหาก็เป็นอันเดียวกันคือกิเลสก็คืออวิชชาส่วนส่วนส่วนตัณหาก็เป็นกิเลสที่มีผลมาจากอวิชชาเพราะนั้นกิเลสคือตั้งต้นก็คือความไม่รู้ตามความเป็นจริงขอให้เกิดกระบวนการแล้วก็ขอให้เกิดตัณหาก่อให้เกิดอุปาทานอันนี้เรียกว่ากิเลสซ้อนกิเลสเพราะอะไรเพราะไม่รู้ตามความเป็นจริงแต่ถ้ารู้ตามความเป็นจริงก็คือเนี่ยรู้ขณะปัจจุบันได้ยินเสียงก็รู้ได้ยินนี่แค่เนี้ยอวิชชาทำงานไม่ได้อวิชชาเรียกว่าอยู่ไม่ได้เพราะอวิชชาดับไปโดยไม่มีส่วนเหลือก็เพราะวิชาเกิดนั่นแหละวิชาเกิดอวิชชาก็ดับโดยไม่มีส่วนเหลือเพราะวิราคะธรรมคือการคลายจากการเข้าไปยึดเข้าไปมุ่งหวังปรารถนาอะไรก็เมื่อคืนก็พูดแล้วเรื่องของของขันธ์ห้าสมุลังตัณหังอภุยะเป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กับทางลาภนิจฉาโตปรินิพพุตโตเป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือเพราะนั้นกระบวนการเหล่านี้จะไม่อาจรู้หรือเห็นได้ด้วยการเรียกว่ามุ่งการเรียนรู้อยู่ข้างนอกต้องเรียนรู้เข้ามาข้างในขณะปัจจุบันเรียนรู้เข้ามาข้างในแล้วก็ปัจจุบันก็คือโอปานายิโกคือน้อมเข้ามาข้างในแล้วก็เป็นไปโดยขณะปัจจุบันคือไม่ต้องไปอะไรอดีตไม่ต้องพะวงถึงอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรก็คือให้ประจักษ์ชัดอยู่กับความเป็นจริงณปัจจุบันก็คือรู้ตามความเป็นจริงนั่นเองรู้เห็นตามความเป็นจริงอวิชชาก็เกิดไม่ได้เมื่ออวิชชาเกิดไม่ได้ตัณหาอุปาทานก็ไม่ต้องพูดถึงก็เรียกว่าดับไปโดยไม่ต้องอาศัยเวลาทีนี้ในส่วนเนี้ยส่วนกิเลสตัณหาก็ยกในส่วนของปฏิจจสมบัติมาอธิบายถ้าในบาลีเดิมที่เรียกว่ากิเลสวัตถุก็คือสิ่งที่ก่อความเศร้าหมองให้แก่จิตได้แก่โลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาถีนะอุทธัจจะหิริกะอโนตตปะทั้ง10เนี่ยเรียกว่ากิเลส10แล้วถ้าเป็นกิเลสพนะที่เราได้ยินอยู่ก็มีอะไรบ้างเป็นคำที่มีใช้ในคัมภีร์รุ่นหลังนะไม่ใช่แรกก็อย่างที่ว่าก็คือกิเลสในส่วนของกระบวนการปฏิจจสมุปบาทแล้วก็ต่อมาก็แยกเป็น10ก็ดังที่ได้กล่าวแล้วก็มีโลภะโทสะโมหะซึ่งถ้าพูดให้ถูกก็เริ่มจากโมหะโลภะโทสะมานะเพราะว่ามีโมหะคือความหลงก่อให้เกิดความอยากก่อให้เกิดความรักหรือความชังก็ได้ความรักความชังก็เพราะหลงคือโมหะเพราะหลงก็ก่อให้เกิดความรักเรียกว่าหลงรักก็คือโลภะ
ถ้าชังก็หลงชังเรียกว่าโทสะหรือมานะก็คือการเปรียบเทียบทิฏฐิก็คือความเห็นผิดวิจิกิจฉาความสงสัยถีนะก็คือความห่วงเหงาอุทธันจะก็คือฟุ้งซ่านอหิริกะก็คือความไม่ละอายชั่วอโนตตปะความไม่กลัวต่อบาปเพราะว่าอำนาจของโมหะซึ่งตรงนี้ก็ไม่พ้นจากอวิชชาอีกถ้าพูดถึงโมหะกับอวิชชาก็คืออยู่ในในกลุ่มเดียวกันความไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริงชื่อว่าโมหะชื่อว่าอวิชชาความหลงชื่อว่าโมหะเพราะนั้นก็ไม่ได้ต่างกันเพียงแต่ว่าแค่พยัญชนะแต่ความหมายก็คืออันเดียวกันทั้งโมหะทั้งอวิชชาก็เรียกว่าไม่มีปัญญาก็คืออวิชชาก็คือไม่มีวิชาโมหะก็คือไม่มีปัญญาเพราะนั้นสรุปว่าอันเดียวกันแล้วก่อให้เกิดกิเลสอื่นๆตามมาอีกเพราะนั้นตั้งต้นที่อวิชชาหรือโมหะถ้ากิเลสพันหน้าก็ถือว่าเป็นชั้นอัตตกถามีอย่างไรวิธีนับเช่นกิเลส10ที่ว่า10อย่างเมื่อกี้ตั้งแต่โมหะโลภะโทสะเนี่ยแล้วก็อารมณ์150ซึ่งอารมณ์150เนี่ยได้แก่อรูปธรรมนี่อภิธรรมแล้วนะอรูปธรรม75และก็รูป18รวมเป็น75เป็นฝ่ายภายในและภายนอกบวกกันก็คือรวมแล้ว150คืออันนี้ก็ทำให้ยากต่อการเข้าใจอีกถ้าพูดถึงในส่วนของอภิธรรมบางทีก็ทำให้ยากที่ง่ายที่สุดก็คือไปเข้าใจหลักปฏิจจสมุปบาทนี้เข้าใจได้ง่ายกว่าทีนี้กิเลสที่ว่าพันห้าก็อย่างที่ว่าแล้วก็กิเลส10แล้วก็เป็นไปในอารมณ์150ก็คือคูณไปก็ได้1,500ทีนี้กิเลสจะเรียกว่าถ้าเป็นระดับก็3ระดับมีอะไรวีติกะกัมมะกิเลสะก็คือกิเลสอย่างหยาบที่เป็นเหตุให้ล่วงละเมิดทางกายและวาจาคืออันนี้กิเลสที่หยาบก็คือแสดงออกทางกายวาจาเป็นกายทุจริตและวจีทุจริตซึ่งท่านกล่าวว่าละได้ด้วยศีลหรืออธิศีลสิกขากิเลสระดับที่สองเรียกว่าปริยุทธานะกิเลสอย่างกลางที่พุ่งขึ้นมาเล้าลมอยู่ในจิตใจดังเช่นนิวรณ์ในกรณีที่จะข่มระหับไว้ก็ด้วยอำนาจของสมาธิหรืออธิจิตตสิกขากิเลสระดับละเอียดเรียกว่าลึกก็คืออนุสยกิเลสอย่างละเอียดที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานอันยังไม่ถูกกระตุ้นให้พุ่งขึ้นมาได้แก่อนุสัย7ละด้วยปัญญาเรียกว่าอธิปัญญาสิกขาทั้งนี้บางแห่งท่านแสดงไว้โดยอธิบายโยงกับพระไตรปิฎกคือกล่าวว่าอธิศีลสิกขาตัดไว้เป็นพิเศษในส่วนของวินัยปิฎกจึงว่าด้วยการละวีติกรรมกิเลสอธิจิตตสิกขาตัดไว้เป็นพิเศษในพระสุตตันตปิฎกจึงว่าด้วยการละปริยุทธานกิเลสอธิปัญญาสิกขาตัดไว้เป็นพิเศษในอภิธรรมปิฎกจึงชื่อว่าด้วยการละอนุสยหรืออนุสัยกิเลสด้วยอธิปัญญานั้นเพราะนั้นก็ในส่วนนี้แล้วแต่ว่าจะ
เรียกว่าจัดให้ลงในในส่วนไหนอย่างไร ซึ่งถ้าเราต้องการให้รู้ละเอียดครอบคลุมก็ต้องอาศัยปริยัติเข้ามาช่วย แต่ถ้าเข้าใจเพื่อการหลุดพ้นนะง่ายที่สุดก็คือดูที่จิต เพราะว่าอะไรอาตมาถามคุณพจน์นะกิเลสเกิดที่ใดถูกต้องตัณหาเกิดที่ใดถ้าจะรู้จักกิเลสหรือตัณหาต้องทำอย่างไรรู้ที่ไหนถูกต้องเพราะนั้นที่เน้นย้ำอยู่บ่อยๆว่าให้ดูจิตให้รู้จักจิตให้รู้ตามความเป็นจริงเนี่ยก็คือนั่นแหละเป็นทางลัดที่สุดก็คือจะเห็นกิเลสตัณหาอุปาทานได้เพราะนั้นเมื่อเห็นก็จะสามารถอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้คือสามารถพ้นหรือหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้ตราบใดที่ไม่เห็นก็จะเรียกว่าจะเป็นผู้เป็นคือการเป็นไปของธรรมชาติเนี่ยถ้าไม่รู้เห็นตามความจริงก็จะเป็นผู้เป็นเช่นเป็นอะไรก็แล้วแต่ว่าจะเป็นอย่างไรจะเป็นคนทุกข์หรือคนไม่ทุกข์จะเป็นคนเป็นอย่างไรทุกอย่างเนี่ยเพราะว่ามันอำนาจของอวิชชาจึงมีความเป็นก็คือตัณหาแต่ว่าถ้าเป็นผู้รู้ผู้เห็นก็จะไม่เป็นผู้เป็นก็คือเป็นผู้ทุกข์ก็จะไม่เป็นผู้ทุกข์เพราะว่าเป็นผู้เห็นเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นก็กลายเป็นอะไรกลายเป็นความดับทุกข์หรือความอิสระจากทุกข์เพราะนั้นการไม่รู้เห็นตามความจริงก็กลายเป็นผู้เป็นถ้ารู้เห็นตามความจริงก็จะอิสระก็คือไม่เป็นผู้เป็นก็คือเป็นเพียงผู้เห็นเป็นเพียงผู้รู้เป็นเพียงผู้เห็นซึ่งความเป็นผู้รู้ผู้เห็นก็ไม่ได้มีตัวตนแต่ว่าการไม่รู้เห็นตามความจริงก็จะมีตัวตนในการเป็นเพราะนั้นทำไมถึงต้องรู้เพราะว่าไม่รู้ก็จะเป็นผู้เป็นหรือเป็นเจ้าของจะเรียกว่าเป็นผู้เป็นตรงนี้ก็คือเป็นเจ้าของในอะไรในทุกสภาพธรรมเลยทุกสภาพธรรมที่ดีก็เป็นเจ้าของเรียกว่าในส่วนของความเป็นบุญก็เป็นเจ้าของบุญในส่วนของความเป็นบาปก็เป็นเจ้าของบาปในส่วนที่เป็นรูปฌานอรูปฌานก็คือในส่วนของสมาธิที่มีความละเอียดระดับฌานเนี่ยก็เป็นเจ้าของอีกเพราะนั้นมันจึงมีภพคือความเป็นอย่างนั้นเมื่อมีภพคือความเป็นอย่างนั้นมันก็จะมีภูมิก็คือที่ไปเพราะนั้นเมื่อมีภพก็มีภูมิแต่ว่าถ้าเป็นผู้เพียงแต่เป็นผู้รู้ผู้เห็นก็จะไม่มีภพก็คือความเป็นเมื่อไม่มีภพก็ไม่มีชาติหรือภูมิที่จะไปหรือการเกิดก็ไม่มีเพราะนั้นเรียกว่าเพราะอำนาจของอวิชชาที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงก่อให้เกิดความมีความเป็นเมื่อมีความเป็นก่อให้เกิดตัวตนขึ้นมาซึ่งก็เป็นกระบวนการของปัจจิจจะแล้วก็เป็นไปโดยวัฏฏะสงสารเรียกว่าเวียนว่ายท่องไปวัฏฏะสังสาระก็คือท่องไปในการเวียนวนอยู่อย่างนี้ไม่รู้จักจบจักสิ้นถ้าไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติก็หาทางเรียกว่าหาทางออกหาทางจบปัญหาหาทางหลุดพ้นไม่ได้เพราะไม่มีใครชี้ให้เห็นว่าแท้จริงมันจัดการตรงไหนหรือจะทำอย่างไรถึงจะอยู่เหนือหรือละกิเลสตัณหาเสี
สียได้ หรือพ้นไปจากกิเลสตัณหาเสียได้ เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาการที่จะมีทางชนะหรือการออกจากหรือการหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาอุปาทานเนี่ยอวิชชาตัณหาอุปาทานเสียได้ก็จึงมีได้เพราะฉะนั้นในส่วนที่เราเป็นไปอยู่อย่างถูกต้องเนี่ยก็เป็นการเรียกว่าถึงแม้นว่ายังเพิกถอนไม่สิ้นแต่ก็เป็นการลดลงเป็นการละเป็นการทำให้เบาบางซึ่งอันนี้ก็ถ้าพูดถึงความเป็นตัวตนก็มีตัวตนอยู่ในความเป็นไปอย่างนี้ก็มีการลดการละการทำให้เบาบางแต่ถ้าไปเห็นตามความเป็นจริงว่าแท้จริงไม่มีตัวตนเพราะนั้นการเห็นตามความจริงว่าไม่มีตัวตนนี้เรียกว่าทำลายหรือเพิกถอนตัวสำคัญตัวจักสำคัญก็คืออวิชชาซึ่งถ้าเป็นสังโยชน์เรียกว่าตัวสังโยชน์อันสำคัญก็คืออวิชชาสังโยชน์นั่นเองถ้าอวิชชาสังโยชน์ซึ่งเป็นสังโยชน์สภาพธรรมที่ร้อยลัดผูกมัดใจสัตว์ไว้เนี่ยในวัฏฏะสงสารเนี่ยถ้าทำลายหรือว่าเพิกถอนอวิชชาสังโยชน์เสียได้สังโยชน์ตัวอื่นก็มาลายหายไปด้วยเรียกว่าไม่มีผลไม่มีบทบาทแค่แวบเดียวที่รู้เห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้ก็ทำลายหรือเพิกถอนอวิชชาได้เพราะนั้นก็อวิชชาเมื่อไม่มีโอกาสเกิดตัณหาอุปาทานก็ไม่ต้องพูดถึงทีนี้เวลาที่เหลือก็เป็นเวลาของการใช้ชีวิตโดยอิสระเรียกว่าความเป็นไปของขันธ์ห้าก็เป็นขันธ์ห้าล้วนๆไม่ใช่เป็นขันธ์ห้าที่ถูกอุปาทานเพราะว่าได้ทำลายตัวจักสำคัญหรือตัวข้าศึกที่สำคัญเสียแล้วจึงชื่อว่าสามารถจบภารกิจได้ด้วยการรู้เห็นตามความจริงนั่นเองคือกิเลสจะมากเท่าไหร่ตัณหาจะเท่าไหร่ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเพราะว่าผลสุดท้ายถ้ารู้เห็นตามความจริงเสียแล้วกิเลสก็ไม่อาจทำร้ายให้โทษใครได้กิเลสที่ทำร้ายให้โทษได้เพราะว่ามีตัวตนผู้ตั้งผู้ตั้งในการรับเพราะฉะนั้นกิเลสเกิดแต่ว่าไม่มีใครรับกิเลสนั้นก็มันเกิดบนความว่างเปล่าเหมือนโยนสิ่งของขึ้นไปในอากาศก็อากาศก็ไม่ได้รองรับสิ่งของนั้นสิ่งของนั้นก็จะตกไปเองเกิดเองแล้วก็ตกไปเองเรียกว่าเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเป็นเช่นนี้ไม่ใช่มีใครเป็นผู้รับหรือเป็นผู้เป็นเจ้าของดังนั้นกิเลสก็เป็นแค่กิเลสผลสุดท้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นผู้ชื่อว่าเป็นผู้ไกลจากกิเลสไม่ใช่ว่าท่านไปทำลายกิเลสโดยเนื้อแท้ไม่ได้ทำลายกิเลสโดยเนื้อแท้ก็ไม่ได้ละกิเลสแค่รู้จักเท่านั้นเองการรู้จักความเป็นจริงของกระบวนการของปรากฏการณ์เท่านั้นจึงชื่อว่ายังกิเลสไม่ให้ทำงานได้ยังกิเลสไม่ให้ได้ช่องยังตัณหาไม่ให้เกิดนั่นเองซึ่งเป็นการทำได้โดยไม่ต้องทำให้ยุ่งยากทำได้โดยไม่ต้องทำได้โดยไม่ต้องทำก็คือแค่รู้เพราะนั้นผู้ใดที่เข้าใจแล้วก็
ดำเนินอย่างเนี้ยเรียกว่าถ้าความพรั่งพร้อมถึงที่ก็จบภารกิจได้ ถ้าความพรั่งพร้อมไม่ถึงที่ก็ใช้เวลาอีกไม่นาน เพราะว่าหลักที่เขาเห็นหรือเขาเข้าใจเนี่ยมันย่นระยะไปได้มากแล้ว การที่เรามารู้เห็นตามความเป็นจริงโดยเฉพาะจิตเนี่ยเรียกว่าช่วยได้มากย่นระยะทางได้ ซึ่งตรงนี้ก็เคยอธิบายแล้ววันก่อนว่าถ้าเป็นอริยสัจแห่งจิตเนี่ยหลวงปู่ดูลท่านได้แจงไว้เนี่ยชัดเจนคือในส่วนที่พระธรรมราชาทรงตรัสสอนเนี่ยก็สมบูรณ์อยู่ แต่ว่าบางทีคนทั้งหลายไม่ค่อยเข้าใจทีนี้ท่านก็ตั้งเป็นหลักเรียกว่าอริยสัจแห่งจิตก็คือจิตที่ส่งนอกเรียกว่าจิตที่ส่งนอกโดยขาดอะไรโดยขาดสติปัญญานั่นแหละจิตที่ส่งนอกก่อให้เกิดเป็นตัวสมุทัยจิตที่ส่งนอกเพราะอำนาจของความไม่รู้ตามความเป็นจริงเรียกว่าเพราะอำนาจของอวิชชาจิตส่งนอกเป็นสมุทัยผลของการส่งนอกหรือจิตส่งนอกนี้ก็เป็นทุกข์เรียกว่ามีทุกข์เป็นผลจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเชื่อว่าเป็นมรรคผลของการเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งชื่อว่าเป็นนิโรธเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เราสามารถเห็นอริยสัจแห่งจิตนี้ได้ก็ด้วยการดูจิตนั่นเองการดูจิตการรู้อยู่กับความจริงณปัจจุบันซึ่งก็จะเชื่อมโยงไปถึงจิตด้วยไม่ใช่ว่าสมมติว่าดูกายแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับจิตไม่ใช่ใครเป็นผู้รู้จิตใครเป็นผู้รู้กายก็คือจิตใครเป็นผู้รู้เวทนาก็คือจิตใครเป็นผู้รู้จิตก็คือจิตเพราะนั้นจะเห็นว่าไม่เกี่ยวเนื่องกับจิตเลยก็เป็นไปไม่ได้เพราะนั้นที่รู้อยู่เนี่ยที่รู้สึกอยู่เนี่ยถ้ายกจิตออกมาซะถามว่าจะรู้อะไรได้ไหมจะรู้อารมณ์ได้ไหมเพราะนั้นที่รู้สึกอยู่ได้เพราะจิตการที่รู้ความจริงณปัจจุบันก็เลยเป็นความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันโดยแยกไม่ได้ว่าไม่เกี่ยวกับจิตเลยเพราะว่าถ้าไม่มีจิตเสียแล้วจะรู้สึกอะไรได้เพราะนั้นการรู้ตามความจริงอย่างเนี้ยณปัจจุบันก็เป็นการรู้จิตเห็นจิตตามความเป็นจริงซึ่งก็เป็นองค์ของมรรคเป็นมรรคซึ่งเป็นมรรคท่านอธิบายว่าคือตรงนี้ฟังหลวงพ่อปราโมทย์นะหลวงพ่อปราโมทย์บอกว่าหลวงปู่ดูลท่านไม่พูดให้จงแจ้งภาษาของเราก็คือไม่ได้พูดให้จงแจ้งว่าจิตเห็นจิตที่ว่าเป็นมรรคเนี่ยคือเป็นมรรคระดับไหนแต่โดยความจริงแล้วท่านพูดถึงมรรคที่เป็นมรรคสุดท้ายเรียกว่าอริยมรรคเพราะนั้นอริยมรรคก็คือจิตเห็นจิตเพราะว่าพระโสดาบันไม่มีทางที่เห็นจิตเพราะว่าท่านยังเรียกว่ายังยุ่งอยู่กับกายคือพระอนาคามีนี่ท่านเห็นจิตเพราะนั้นท่านดำเนินในการเห็นจิตอยู่อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นส่วนของอรหันตมรรคเพราะนั้นจิตเห็นจิตเป็นอรหัตตมรรคคืออันนี้ถ้าพูดถึงว่าในส่วนของมรรคก็คือเป็นมรรคที่สี่แล้วจิตเห็นจิตเป็นอรหัตตมรรคผลก็คือความดับทุกข์หรือความอิสระจากทุกข์ก็คือเป็นอรหัตผลก็เป็นส่วนของนิโรธเพราะนั้นถ้าไม่ต้องการให้ยุ่งยากเนิ่นช้าทำง่ายแล้วก็ได้ผลไวก็คือดูจิต
ดูจิตดูอาการของจิตไว้โดยไม่แทรกแซงนะไม่ใช่ว่าตั้งใจที่จะดูจิตเพื่ออะไรนะก็คือรู้อยู่เฉยๆเนี่ยรู้อยู่เฉยๆกับความเป็นไปความเป็นจริงหรือปรากฏการณ์ที่ปรากฏขึ้นในจิตมีอะไรปรากฏก็จริงๆก็ปรากฏในจิตแล้วดับไปที่ไหนก็ดับไปจากจิตเพราะนั้นจะเห็นอย่างนี้แล้วมันจะเห็นอะไรเรียกว่าเห็นธรรมที่เป็นที่สุดก็ได้ธรรมที่เป็นที่สุดก็คือสังขารก็คือธรรมที่มีความเกิดขึ้นได้แล้วก็ดับไปได้สิ่งนี้เรียกว่าสังขารแล้วก็เห็นธรรมที่พ้นจากการเกิดการดับเรียกว่าวิสังขารเพราะนั้นเห็นทั้งสังขารและก็วิสังขารเพราะมาดูจิตเมื่อดูจิตก็จะเห็นความจริงของธรรมเพราะเห็นความจริงของธรรมก็เลยสามารถไม่เป็นผู้หลงหรือเป็นผู้ที่เรียกว่าอวิชชาทำงานได้เรียกว่าเป็นวิชาเมื่อเห็นตามความจริงรู้เห็นตามความจริงก็เป็นวิชาเมื่อเป็นวิชาอวิชชาก็ดับกระบวนการของวัฏฏะสงสารก็ขาดสะบั้นจบสิ้นภารกิจได้ด้วยการรู้เห็นตามความจริงนั้นวัฏฏะสงสารจบลงไม่หมุนต่อเพราะว่าอาวิชชาถูกเพิกถอนกิเลสได้เรียกว่าได้ถูกกำจัดด้วยอำนาจของอรหัตตมรรคซึ่งกิเลสตัวสำคัญก็คืออวิชชาหรือโมหะนั่นเองไม่มีอย่างอื่นที่จะกำจัดได้นอกจากอรหัตตมรรคซึ่งเป็นการเดินเครื่องในสุดท้ายชื่อว่าจิตเห็นจิตเป็นอรหัตตมรรคผลก็คือเป็นความดับทุกข์ถึงที่สุดก็คือนิโรธก็ประมาณนี้ทีนี้มากขึ้นแล้วมันจะรับเร็วแล้วบางทีมันจะแบบเสียแป๊บๆยังไงก็ไม่ทราบค่ะที่จิตนะคะคือจะมีอาการอย่างไรก็แค่รู้นะคือยืนหลักไว้เลยนะคือจะเป็นอย่างไรก็แค่รู้หรือว่ารู้จบรู้หรือว่ารู้เฉยๆเพราะว่าไปทำอย่างอื่นให้มันยุ่งยากหรือยาวไม่ได้ถ้าทำอย่างอื่นถามว่าเป็นการเจริญมรรคหรือเป็นการเจริญตัณหาถูกต้องมันบางคนละนิดกันนะคือถ้าดูจิตตามความเป็นจริงเนี่ยไม่มีความประสงค์สิ่งใดเคลือบแฝงเนี่ยก็คือไม่มีสิ่งปรารถนาหรือเจตจำนงหรือเจตนาอันใดเนี่ยรู้เฉยๆเนี่ยไม่ได้ตั้งรู้ไม่ได้พยายามรู้ไม่ได้รักษารู้แค่รู้เฉยๆรู้แล้วก็จบที่รู้นั้นซึ่งตรงนี้เรียกว่าเป็นมรรคที่แท้เป็นอริยมรรคซึ่งมันจะเป็นอาการมันจะเป็นอาการอย่างไรก็พัฒนาการก็เป็นไปแล้วแต่เหตุปัจจัยแต่ผลสุดท้ายก็ไม่ได้เอาเรื่องไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ให้ความสำคัญว่ามันวิเศษมันมันน่าอัศจรรย์มันอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือรู้เฉยๆนั่นแหละรู้โดยความวางเฉยรู้โดยความไม่สร้างตัณหาเพิ่มไม่สร้างกิเลสหรือตัณหาเพิ่มขึ้นมา
อ้าวว่าไปต่อได้เลยนะ ถ้ายังค้างคาอยู่อะอืม จิตมันรับรวดเร็ว แล้วบางทีอาการมันจะค้างนานหน่อยอะเจ้าค่ะ มันจะแป๊ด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 มันเหมือนมันมีมีดบาดหัวใจมันค่อนข้างรุนแรงอะเจ้าค่ะ คือคือคือที่เรารู้สึกค้างจริงๆไม่ได้ค้าง แต่ว่ามันเกิดต่อกัน มันเกิดต่อกัน มันไม่ได้ค้าง ยกตัวอย่างนะอาตมายกตัวอย่าง ว่าเราผูกพันกับอะไร แล้วก็สิ่งนั้นมันเหมือนกับมีอยู่ในจิตถูกไหม เช่นผูกคืออันนี้อาตมาขออนุญาตพูดตามความจริง เราผูกพันกับครอบครัว ถามว่าในจิตใจของเรา มันจะคิดเรื่องอื่นมากกว่าครอบครัวไหม ไม่นี่ยกมันคือยกตัวอย่าง แต่ว่าส่วนของโยมอ่ะก็โยมว่าไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวอาตมาจะอธิบายเพิ่มเอาว่าไปเลยแล้วส่วนนั้นอ่ะที่โยมรู้สึกอ่ะเป็นส่วนของรูปหรือนาม ถูกต้อง เพราะนั้นมันมีแค่สองเรื่องนะก็คือไม่รูปก็นามอ่าคืออาตมายกตัวอย่างในส่วนของคนทั่วไปเนี่ย ก็คือมันถ้ามีครอบครัว มันต้องผูกพันกับอะไร กับสามีก็ผูกพันกับภรรยา หรือลูกหรือสมบัติ เพราะฉะนั้นส่วนนี้มันจะมีอยู่ในจิตมากกว่าสิ่งอื่นอยู่ในจิตมากกว่าสิ่งอื่น ก็ตรงนี้ก็คนทั่วไปเข้าใจว่าเราเรียกว่าอารมณ์ของเราที่เกี่ยวเนื่องสิ่งนี้เหมือนกับไม่ดับ เพราะมันมีอยู่เห็นอยู่บ่อยๆแต่จริงๆมันเกิดแล้วก็ดับ แต่ว่ามันหน่วงขึ้นมาใหม่ คือเรื่องเดิมมันดับไปแล้วก็หน่วงขึ้นมาใหม่ เหมือนกับว่าไม่ดับยกตัวอย่าง แต่จริงๆทุกอารมณ์ที่เรารู้สึกที่รู้สึกขึ้นมาเนี่ย มันดับหมด พอรู้สึกขึ้นมาเนี่ยมันดับไปแล้วนะ แล้วพอรู้สึกอีกก็มันเป็นอารมณ์ใหม่ ถึงแม้ว่าเป็นเรื่องเดิมก็เถอะ เพราะนั้นการที่จะแยกออกว่ามันมีการเกิดดับได้เนี่ย ก็คือให้รู้ว่าสิ่งที่เราไปรู้เนี่ยมันมันเป็นครั้งเดียวไหม มันเป็นเรื่องเดียว เหมือนว่าเรื่องเดียวเรื่องเดิม แต่จริงๆการไปรับรู้เนี่ย ขณะเก่าดับไปขณะใหม่เกิดมาแทน ซึ่งจำเป็นไหมต้องเห็นให้ขาดถึงความเกิดดับ ก็จริงๆก็ไม่ได้จำเป็น ไม่ได้จำเป็น ก็แค่รู้ให้รู้ว่าสิ่งต่างๆเขาเป็นอย่างนี้จริงๆ คือยกตัวอย่างที่คุณพจน์บอกมันแป๊บๆถูกไหมฮัลโหลใช่ถูกใช่ใช่เพราะอยู่นาน มันว่าอยู่นานจริงๆมันถ้าไม่ยึดนะถ้าไม่ยึดนะไอตัวที่รู้สึกว่าอยู่นานนั่นแหละคือตัวยึดถ้าไม่ยึดเนี่ยก็คือถ้าเป็นผู้อิสระแท้ๆเนี่ยเขาไม่ได้เกาะก็คือแวบเดียวที่รู้ก็จบตรงนั้นแล้วนะทีนี้รู้ขึ้นใหม่ก็เขาก็ไม่ได้เกาะอีกเพราะนั้นการไม่เกาะคือการไม่เกาะไม่ยึดไม่อุปทานไม่เข้าไปผูกพัน เกาะเกี่ยวเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันดับสลายจริงๆทุกอาการเลย
ฟังพระอาจารย์แสดงธรรมอยู่อะค่ะมันก็มีการเกิดดับในเรือนกายใช่ไหมคะแบบเด่นชัดมากค่ะแล้วมันก็ผสมมาดูที่จิตมันก็เห็นสลับกันไปสลับกันมาค่ะพระอาจารย์แล้วมันก็ดับหายไปคราวนี้ก็ดับไปเลยค่ะพระอาจารย์ดับไม่เกิดขึ้นเลยค่ะคือมันเป็นเช่นนั้นแหละถ้าไม่มีการยึดหรือเกาะไว้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่คงที่อยู่ไม่มีอะไรที่มันอยู่ยั้งยืนยาวคือสิ่งที่เกิดทุกอารมณ์ดับหมดสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งที่ไม่เกิดสิ่งนั้นก็ไม่ดับเพราะนั้นสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเป็นความจริงอยู่เช่นนี้แล้วก็ไม่ยาวด้วยนะไม่ได้ยาวแวบเดียวก็จบแล้วนะแต่ว่ามันเรียกว่ามันเกาะนั่นแหละคือคนทั่วไปก็เกาะทำไมไม่เห็นดับเลยเราเห็นอาคารหลังนี้ครั้งแรกตอนนี้ก็ยังเห็นเหมือนเดิมมันก็เลยอธิบายยากนะคือการเห็นทางตาก็ดับทางตาก็ขณะที่เห็นแวบหนึ่งมันจบไปแล้วพอเราคิดขึ้นมามันไม่ใช่การเห็นแล้วมันเป็นเรื่องของการคิดหรือเป็นธรรมารมณ์ไปแล้วมันเกิดใหม่ก็คือเกิดทางมนายตนะไม่ใช่จักขวายตนะคือเกิดทางตามันไปเกิดทางใจแล้วแต่คนตามเรื่องไม่ทันตามอาการของอารมณ์นั้นไม่ทันมันก็เลยยึดอยู่เพราะนั้นการที่ยืนอยู่หรือรู้อยู่กับปัจจุบันนั้นก็ทำให้เห็นได้อยู่กับปัจจุบันแท้ๆเนี่ยจะเห็นได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะยืนยงคงที่ยาวนานตลอดกาลนานมีเกิดแล้วก็ดับแต่ว่ามันเพราะว่ามันเกิดดับไวจึงแยกไม่ออกคือเหมือนกับสายน้ำเนี่ยคนทั่วไปเห็นสายน้ำก็คือเห็นว่าเราเดินทางสมมติว่าเขาเข้ามาที่ศูนย์นะข้ามห้วยหรือลำคลองตอนเดินทางมาเนี่ยผ่านมาเขาก็เห็นห้วยเนี่ยเห็นน้ำไหลทีนี้พอขากลับเขาก็เห็นน้ำไหลอีกแล้วความเคยชินหรือความเอ่อไม่ไม่แยบคายของการรู้นั่นแหละก็คือไปทึกทักว่าสายน้ำที่เราข้ามก็คือสายเดิมทั้งที่ว่าสายเดิมที่ว่านั่นแหละตอนที่มาตอนที่ผ่านมาเนี่ยมันหายไปแล้วมันไม่รู้ไปไปอยู่ที่ไหนแล้วไอ้สายน้ำที่ว่านั่นแหละแต่สายน้ำที่เขาเดินเขาข้ามหรือว่าเขาผ่านกลับยกที่สองเนี่ยสายน้ำเป็นสายน้ำใหม่เพราะนั้นจะไม่มีบุคคลใดข้ามสายน้ำสายเดิมข้ามสายน้ำสายเดิมได้ก็คือข้ามไปก็คือสายน้ำอันหนึ่งแล้วพอข้ามใหม่ก็เป็นสายน้ำอีกอีกอีกขณะหนึ่งก็ในนี้ก็อธิบายว่าอารมณ์ทุกอารมณ์ก็เหมือนกันคือไม่ใช่อารมณ์เดิมมีแต่อารมณ์ใหม่แต่ว่าเพราะความต่อเนื่องกันจึงเห็นเหมือนกับอารมณ์เดียวเหมือนกับสายน้ำนั่นแหละก็คือถ้าเราเปิดก๊อกน้ำเนี่ยเปิดก๊อกน้ำเปิดไวก็จะเห็นเป็นสายไม่เห็นความขาดช่วงแต่ถ้าเราเปิดช้าเห็นน้ำไหลเป็นเรียกว่าเป็นหยดก็คือการเห็นความขาดช่วงได้ชัดเพราะว่าเราเข้าไปเห็นตามความเป็นจริงตรงนั้นโดยถ่องแท้โดยไม่ใช่เห็นแบบไม่ชัดเจนถ้าเห็นแบบชัดเจนหรือถูกต้องก็จะเหมือนกับมันหยุดกระบวนการแยกให้เห็นว่ามันต่อกันสายน้ำที่หนึ่งหยดลงมาหายไปแล้ว
สายน้ำที่สองก็หยดตามลงมา เพราะนั้นก็เหมือนกันที่ยกตัวอย่าง ว่าไม่มีใครข้ามแม่น้ำสายเดิมได้ท่านจะพูดว่าอย่างไรคือคือเราไม่อาจข้ามสายน้ำสายเดิมได้เหมือนว่าสองครั้งเนี่ยครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเนี่ยก็คือไม่ใช่เป็นสายน้ำสายเดิมกัน แต่เพราะความสืบต่อภาษาของอภิธรรมหรือภาษาของการปฏิบัติเรียกว่าสันตติเพราะสันตติคือการสืบต่อก็ก่อให้เกิดเรียกว่าการไม่เห็นความไม่เที่ยงเพราะนั้นการสืบต่อเนี่ยสันตติปิดบังอนิจจลักษณะคือลักษณะที่มันเกิดดับหรือเปลี่ยนแปลงนั้นแล้วก็ความสุขไม่ใช่อิริยาบถปิดบังทุกขังสันตติปิดบังอนิจจังอิริยาบถปิดบังทุกขังก็คือเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงก็จะไม่เห็นความทุกข์ที่เป็นความจริงได้ชัดเพราะว่าพอมันเริ่มเมื่อยหน่อยเราก็ขยับโดยไม่เห็นความจริงเพราะนั้นการเห็นความจริงก็คือเมื่อก่อนไม่เมื่อยตอนนี้เมื่อยคือได้เห็นแล้วว่ามันเมื่อยคือมันไม่มีแล้วก็มีขึ้นเนี่ยก็เห็นแล้วว่ามันเป็นความทุกข์สิ่งใดไม่มีขึ้นสิ่งนั้นทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้เรียกว่าเป็นสภาพของทุกข์เพราะนั้นการที่ไม่เรียกว่าไม่เปลี่ยนอิริยาบถโดยความเคยชินเรียกว่าเห็นก่อนว่าตอนนี้มีสภาพอย่างนี้ก็คือความทุกข์เกิดแล้วก็ถ้ามันทนไม่ไหวจริงๆค่อยเปลี่ยนก็จะเห็นได้ว่าความทุกข์นี้มันไม่ได้มีอยู่ก่อนแล้วก็มีขึ้นมีแล้วก็ไม่ได้คงที่หมายถึงว่ามันเบาลงหรือแรงขึ้นการเห็นความจริงเหล่านี้เรียกว่าเห็นความจริงในส่วนของทุกขลักษณะหรือทุกขังเพราะว่าไม่รีบเปลี่ยนแปลงไม่รีบเปลี่ยนอิริยาบถนั่นเองเพราะนั้นถ้าไม่อย่างนั้นก็คือพอมันเมื่อยหน่อยก็ขยับโดยไม่เห็นว่ามันเมื่อยแล้วก็ขยับเพราะอะไรเพราะว่ามันทนไม่ได้การเห็นความจริงว่ามันเมื่อยแล้วก็ทนไม่ได้มันจึงมีการสั่งการของจิตเรียกว่าต้นจิตสั่งว่าอยากขยับหนอหรือว่าประสงค์ที่จะขยับซึ่งก็เป็นการสั่งของจิตเมื่อมีการสั่งของจิตอาการทางกายก็ด้วยอำนาจของจิตนั้นอาการทางกายก็มีการขยับมีการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนรูปไม่เป็นอย่างเดิมเพราะนั้นจะเห็นกระบวนการเหล่านี้ได้ด้วยการมาเรียนรู้ความจริงณปัจจุบันที่อยู่ตรงหน้านั่นเองสันตติคือความสืบต่อปิดบังความเกิดดับหรืออนิจจังหรืออนิจจลักษณะที่ไม่เที่ยงอิริยาบถก็คือการเปลี่ยนแปลงในรูปอย่างหนึ่งเป็นอีกรูปอย่างหนึ่งของกายเนี่ยก็เป็นการปิดบังเรียกว่าปิดบังทุกข์แล้วก็คณะสัญญาเห็นความเป็นกลุ่มก้อนก็คือเห็นความเป็นเราตัวตนของเราเนี่ยสมมติว่าปีนี้ตั้งแต่เริ่มปีใหม่มาจนถึงตอนนี้เราก็ไม่เห็นว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรก็เหมือนกับคงที่เหมือนกับเป็นอัตตาอยู่เช่นนั้นแต่แท้จริงก็คือกลุ่มก้อนนี้แท้จริงเป็นอนัตตาเขาไม่ได้คงที่แล้วก็บังคับบัญชาได้สักหน่อยหนึ่งสักนิดหนึ่งเพราะนั้นจะเห็นว่าความเป็นอนิจจังความเป็นทุกขังความเป็นอนัตตาในธรรมชาติก็คือรูปนามเนี่ยเขาแสดงตัวอยู่ตลอดคือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาซึ่งบังคับบัญชาไม่ได้
มีความทนอยู่ไม่ได้ มีความเกิดดับจริง มีความทนอยู่ไม่ได้จริง มีความบังคับบัญชาไม่ได้จริง เขาเป็นโดยอำนาจของธรรมชาติ คือตกอยู่ในพระไตรลักษณ์คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้าเห็นอย่างนี้โดยไม่ได้คิดเอาไม่ได้นึกเอาเรียกว่าเป็นวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณ ญาณที่เห็นแจ้งตามความเป็นจริง หรือญาณที่เห็นโดยความแจ่มชัด หรือญาณที่เห็นโดยความเป็นสิ่งที่พิเศษหรือความเป็นลักษณะต่างๆ เพราะนั้นชื่อว่าเป็นวิปัสสนาญาณ คือความเป็นอนิจจังความเป็นทุกขังความเป็นอนัตตา ซึ่งสรุปว่าเขาเห็นความเกิดดับเนี่ยเห็นความเกิดดับของอารมณ์ของรูปของนามเนี่ยก็ชื่อว่าเป็นพระไตรลักษณ์ความเกิดดับก็คือมันไม่เที่ยงทำไมเกิดดับเพราะทนไม่ได้ทำไมทนไม่ได้เพราะบังคับบัญชาไม่ได้เพราะนั้นการเห็นความเกิดดับก็จะเห็นทั้งอนิจจังทุกขังอนัตตาไปพร้อมสับซึ่งเมื่อเห็นได้อย่างนี้ก็ไม่มีข้อสงสัยไม่มีข้อติดใจในทุกอารมณ์เพราะว่าเห็นประจักษ์ชัดเสียแล้วมันจะมีอะไรที่จะมาหลอกว่ามันเที่ยงอยู่นะมันเป็นสุขนะไม่เป็นทุกข์หรือมันเป็นอัตตาบังคับบัญชาได้คือสิ่งเหล่านี้เรียกว่ากิเลสจะหลอกไม่ได้เพราะว่าได้เห็นตามความเป็นจริงด้วยอำนาจของปัญญานั่นเองสาธุหนอก็สมควรแก่กาลเวลาแล้วหนอค่ะขอเชิญกราบพระรัตนตรัยนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์มหาบุญเลิศแล้วก็พระอาจารย์โสพลนะคะกราบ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 ขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ แล้วก็อนุโมทนาบุญทุกท่านที่เข้ามาฟังธรรมนะคะ แล้วก็สนทนาธรรมแบ่งปันธรรมค่ะ สาธุ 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 ขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ